เมื่อกี้บอกว่าอยู่สะพานเบตงเนาะเป็นสะพานเก่านี่ป้ายสะพานใหม่อยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้จำไม่ได้ลืม ปี23เกิดได้ไม่กี่ขวบสะพานเฮ้ยเกิดก่อนสะพานเกิดก่อนบัวละสะพานเกิดไม่กี่ขวบเราก็อยู่เมื่อกี้กล้องหน้าเนาะอันนี้กล้องหลังเมื่อกี้ตรงหมอกวิวสวยเก็บเป็นวอลเปเปอร์เรียบร้อย เป็นหมอกอันนี้ทางไปบ้านยาก็ยังเห็นหมอกอยู่ตอนนี้กี่โมงแล้วอะกี่โมงแล้ว7:407:40เกือบ8 โมงปกติแล้วถ้าแดดออกหมอกหมดแต่วันนี้แดดไม่ออกหมอกก็เลยเยอะไปนิดนึงนะเนี่ยหมอกเต็มเลยมองจากข้างบนจะขาวมากเลยอันนี้มองใต้ทะเลหมอกเราอยู่ใต้ทะเลหมอกมีทั้งหมอกมีทั้งเมฆ อันไหนก็ไม่รู้มีฝนด้วยฝนตกนิดหน่อยกำลังดีอันนี้เป็นเรียกคลองเรียกแม่น้ำมันลงไปที่เขื่อนบางลางเนาะตอนนี้เมื่อก่อนน้ำท่วมตรงโซนเขียวๆตรงเนี้ยท่วมหมดเลยเนี่ยตอนนี้น้ำมันลดก็เลยเหลืออยู่แค่เนี้ยคนก็เลยมาปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกข้าวโพดกันเต็มเหลือแค่นี้ครับสวยดีโอเคให้ชมหมอกตอนสายๆเรียบร้อยละไว้มีโอกาสพามาเที่ยวเดี๋ยวโปรโมทนิดนึงนู่นเห็นสีเหลืองๆปะรีสอร์ทรีสอร์ทของกำลังสร้างอยู่ก็ยังไม่เสร็จนะไอหลังคาฟ้ายังไม่เสร็จแต่ไอสีเหลืองๆเสร็จแล้วนี่แม่น้ำอีกฝั่งบ้านคนก็มีทางนี้หมอกไม่ค่อยเยอะมีสายไฟด้วยฝั่งนู้นสวยกว่าเยอะบ๊ายบาย